ชูชัยพ่อเลี้ยงผู้เคร่งขรึมและเข้มงวดกับกวินลูกเลี้ยงวัยรุ่นจอมขบถทั้งสองอาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกันโดยแทบไม่ได้สื่อสารกันจนกระทั่งคืนหนึ่งที่ความลับและความยับยั้งชั่งใจถูกทำลายลงด้วยฤทธิ์ของสุราและยาเสพติดนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ผิดทำนองคลองธรรมซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพันธนาการที่ทั้งคู่ยากจะหนีพ้นห้องนั่งเล่นภายในบ้านยามดึกชูชัยเดินโซเซเข้ามามึงทำอะไรในบ้านกูวะไอ้กวินนั่งอยู่บนพื้นด้วยสายตาเลื่อนลอยเรื่องของผมพ่อไม่ต้องมายุ่งชูชัยตรงเข้าไปกระชากคอเสื้อกูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเอาของเร็วๆเข้ามาในบ้านกูกวินผลักอกชูชัยออกบ้านพ่อเหรอพ่อก็แค่คนอาศัยที่แม่ผมไปลากมานอนด้วยก็แค่นั้นตอนนี้แม่ผมก็ตายไปแล้วเมื่อไหร่พ่อจะย้ายออกจากบ้านสักทีชูชัยหัวเราะเยาะทั้งที่ตาแดงก่ำ ปากดีนักนะงั้นกูจะสั่งสอนให้รู้ว่าใครเป็นใครกวินตะคอกเสียงท้าทายสั่งสอนสิอยากทำอะไรก็ทำเลยพ่อมันก็แค่ไอ้ขี้เมาเหมือนกันนั่นแหละชูชัยบีบคางกวินแน่นมึงร้นหาที่เองนะอย่าหาว่ากูใจร้ายกวินหายใจหอบแรงด้วยความเมาด้วยความคิดถึงเมียรักที่จากไปบวกกับความเหงาที่อดทนอดกลั้นมานานรอการปลดปล่อยจะทำอะไรก็รีบทำผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อจะกล้าแค่ไหนชูชัยค่อยๆโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูด้วยน้ำเสียงสั่นพร่าอย่ามาท้าทายกูในเมื่อมึงอยากให้กูเลวกูก็จะเลวให้ดูกวินหลักตาลงรับสัมผัสงั้นก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าพ่อมันจะต่างจากไอ้พวกขี้ยาอย่างผมตรงไหนกลิ่นเหล้าแรงจัดจางๆจากลมหายใจของชูชัยผสมกับกลิ่นควันจางๆของสิ่งที่กวินเพิ่งวางลงบนโต๊ะบรรยากาศในห้องนั่งเล่นที่มืดสลัวมีเพียงแสงไฟจากโคมไฟมุมห้องที่ริบหรี่มึงคิดว่าที่กูสอนไปมึงไม่จำเลยใช่ไหมชูชัยเดินโซเซเข้ามาใกล้กลิ่นแอลกอฮอล์ทำให้เขาดูน่าเกรงขามน้อยลงกว่าปกติแต่ในตาที่แดงก่ำกลับฉายแวววูบไหวบางอย่างกวินหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่บาดหูพ่อเลี้ยงกวินโน้มตัวพิงโซฟาแซงเลิกคิ้วมองคนตรงหน้าแล้วจะทำไมล่ะครับจะตีผมเหมือนที่ทำตอนแม่ยังอยู่หรือจะไล่ผมออกจากบ้านไหนลองทำโทษให้ดูหน่อยสิครับพ่อประโยคสุดท้ายกวินจงใจทิ้งเสียงพร่าพลางขยิบตาข้างหนึ่งอย่างท้าทายแววตาของเขาซุกซนและแฝงไปด้วยความในอย่างจนชูชัยที่ขาดสติอยู่แล้วถึงกับชะงักมึงอยากโดนมากใช่ไหมชูชัยครางต่ำเดินเข้าไปกระชากคอกวินจนอีกฝ่ายเซถลามาปะทะอกแกร่งกลิ่นตัวหอมอ่อนๆของกวินทำให้อารมณ์ที่กดทับมานับปีของชูชัยพังทลายลงไอ้ตัวดีดื้อนักนะชูชัยลดเสียงลงจนเกือบจะเป็นเสียงกระซิบข้างหูลมหายใจร้อนเผาเบารถผิวเนื้อกวินชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อสัมผัสได้ถึงความสั่นเทยของมือพ่อเลี้ยงเขาพยายามผลักอกชูชัยออกด้วยสัญชาตญาณแต่กลายเป็นว่ามือของเขาไปเกาะเกี่ยวลาดไหล่ของอีกฝ่ายไว้แน่นถ้าพ่อไม่กล้าก็ถอยไปกวินท้าทายต่อแต่น้ำเสียงเริ่มสั่นชูชัยไม่ตอบแต่โน้มใบหน้าลงมาประกบจูบอย่างแรงและดิบเถื่อนมันไม่ใช่การสั่งสอนแต่มันคือความโหยหากวินเบิกตากว้างความตกใจในตอนแรกค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นแรงอารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ในอกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันผิดแต่ความเหงาและสัมผัสจากอ้อมกอดที่เขาไม่เคยได้รับและพบเจอทำให้เขาโอนอ่อนกวินรั้งท้ายทอยของพ่อเลี้ยงลงมากดจูบตอบสนองอย่างไม่ยอมแพ้มือที่เคยผลักไสเปลี่ยนมาขยุ่มผมของชูชัยจนยุ่งเหยิงรสจูบที่ก้าวร้าวเริ่มเปลี่ยนเป็นความลึกซึ้งและเว้าหวอนชูชัยอุ้มร่างของกวินขึ้นโดยที่ริมฝีปากยังคงไม่ล้าจากกันความเมามายกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่เปลี่ยนความโกรธแค้นให้กลายเป็นความปรารถนาที่ไม่อาจยับยั้งได้ภายใต้แสงสลัวของห้องมืดทั้งสองต่างตกอยู่ในห้วงอารมณ์ของกันและกันสัมผัสที่โหยหาถูกถ่ายทอดผ่านกายเนื้อราวกับเป็นการปลดปล่อยความเจ็บปวดจากการสูญเสียที่สะสมมานานนับปีท่ามกลางความมืดมิดและกลิ่นไอของราตรีที่ยาวนานไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาอีกต่อไปนอกจากเสียงครางกระเส่าและเสียงลมหายใจที่สอดประสานกันทั้งสองต่างตักตวงความสุขจากกันและกันอย่างไม่มีใครยอมใครจนกระทั่งแสงอาทิตย์อ่อนๆในยามเช้าเริ่มสาดส่องเข้ามาในห้องนั้นความสัมพันธ์ที่ไร้ข้อกังขาและเต็มไปด้วยความสมยอมของทั้งสองจึงค่อยๆสงบลงในอ้อมกอดของกันและกันจนถึงรุ่งสาง
ยามสายของวันทั้งสองตื่นมาพบกับความจริงที่โหดร้าย ความรู้สึกผิดผสมกับความสับสน ชูชัยพยายามทำตัวเย็นชาเพื่อกลบเกลื่อนต้องหลงทางอีกต่อไปฉันจะเลิกเป็นคนเดิมจะคอยอยู่เติมกำลังใจในทุกวันจะช่วยให้นายก้าวพ้นจากความมืดนั้นจับมือกันลองต้นชีวิตใหม่ฉันคนนี้รักนายดังดวงใจขอดูแลนายตลอดไปไม่ห่างหายจะรักจะห่วงใยเพียงคนเดียวในหัวใจที่รักของฉันจากวันนี้และทุกลมหายใจแสงแดดอ่อนยามเช้าลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของค่ำคืนที่แสงหนักหน่วงกลิ่นเหล้าจางๆผสมกับกลิ่นกายของชายชะกัน2 คนยังคงตกค้างอยู่กวินขยับร่างกายอย่างยากลำบากความรู้สึกปวดร้าวแล่นคลานไปทั่วสะโพกและแผ่นหลังทำไมรู้สึกแสบจังวะกวินพึมพำเสียงแหบพราพลางขยับตัวเพียงเล็กน้อยเพื่อเปลี่ยนท่าแต่ความเจ็บปวดจากกิจกรรมเมื่อคืนกลับเล่นงานจนต้องนิ้วหน้าคิ้วขงวดแน่นชูชัยที่เฝ้ามองอยู่ไม่ห่างรีบขยับเข้ามาโอบกอดร่างโปร่งนั้นไว้ด้วยความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ในแววตาอย่าขยับแรงสิครั้งแรกมันก็เป็นแบบนี้ล่ะเองก็น่าจะรู้ว่าของข้ามันไม่ธรรมดากูไม่รู้จะแทนคำเรียกว่าอะไรดีเอาเป็นว่าข้ากับเองแล้วกันนะโอเคไหมชูชัยกระซิบเสียงต่ำพลางใช้นิ้วเกลี่ยเส้นผมที่ปรกหน้าผากกวินอย่างเบามือสายตาคู่นั้นไม่ได้ดุดันเหมือนเมื่อคืนแต่กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกหวงแหนและเอ็นดูก่อนจะเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งรอคำตอบแล้วแต่พ่อเลยผมชินเรียกพ่อแล้วพ่อจะเรียกผมว่าไงก็แล้วแต่ผมได้ทั้งนั้นกวินตอบเสียงแผ่วใบหน้าซับสีเลือดเล็กน้อยพยายามหลบสายตาอันคมกริบของคนตรงหน้าด้วยความเขินอายที่ปนอยู่กับความเจ็บปวดพ่อขอโทษนะเมื่อคืนมันเหวี่ยงไปหน่อยเองก็ไม่เบาเหมือนกันไม่ห้ามข้าเลยชูชัยพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่สั่นไหวเล็กน้อยมือหนาลูบหลังกวินปลอบประโลมก่อนจะโน้มใบหน้าลงไปซุกจมูกโด่งเข้าที่แก้มใสสูดกลิ่นหอมจางๆเข้าปอดราวกับว่าต้องการจะถ่ายทอดความรู้สึกผิดลงไปในสัมผัสนั้นอย่าเยอะอย่าเยอะผมขนลุกผมยังไม่ชินอ่ะโทษทีนะส่วนเรื่องเมื่อคืนจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะต่างคนก็ต่างเมาพ่อเมาเหล้าส่วนผมนะเมากวินพูดค้างไว้แค่นั้นดวงตาสั่นไหวเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองขาดสติจนเผลอปล่อยตัวปล่อยใจให้คนตรงหน้าซัดอย่างเต็มที่ไม่ต้องพูดละเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะต่อไปนี้ข้าจะช่วยเองหักดิบมันเพื่อนข้าเคยเป็นเหมือนเองแต่ต้องอดทนนะเองต้องเชื่อข้าเราจะผ่านมันไปด้วยกันเองอยากได้อะไรกูจะหาให้ชูชัยกดเสียงลงหนักแน่นเป็นสัญญาจากลูกผู้ชายที่กวินรับรู้ได้ถึงความจริงจังก่อนที่ชูชัยจะหันไปเห็นน้ำตาเม็ดเล็กที่เริ่มคลอเบ้าของกวินชูชัยจึงเอื้อมมือไปเช็ดให้อย่างเบามือวันนี้ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวข้าจะไปซื้อกับข้าวมาทำให้กินซื้อยาแก้อักเสบไปให้ด้วยลูกอาบน้ำไหวไหมหรือว่าจะให้ข้าพยุงได้อาบน้ำชูชัยเอ่ยถามพลางขยับตัวจะลุกขึ้นเตรียมจะช้อนตัวคนเจ็บไปอาบน้ำไม่เป็นไรครับพ่อไปเหอะผมทำเองได้กวินรีบเอ่ยปฏิเสธด้วยความเกรงใจและเขินอายชูชัยหยุดชะงักสายตาที่เคยอ่อนโยนเมื่อครู่เปลี่ยนเป็นคมกริบราวกับจะมองทะลุเข้าไปในจิตใจของกวินห้ามไปยุ่งกับยาเสพติดอีกเป็นอันขาดเข้าใจไหมเสียงเข้มดุดันสั่งการชูชัยกดดันด้วยแววตาที่จริงจังราวกับจะย้ำเตือนไม่ให้คนตรงหน้ากลับไปหลงผิดอีกกวินสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ายอมจำนนรู้แล้วครับแต่พ่อต้องช่วยผมนะผมกลัวว่าจะทำไม่ได้เสียงของกวินสั่นเครือเต็มไปด้วยความกังวลใจกวินคว้าชายเสื้อชูชัยไว้แน่นราวกับเป็นที่ยึดเหนี่ยวเดียวในชีวิตที่ยังเหลืออยู่ไม่เป็นไร
มีข้าอยู่ใกล้ๆข้าไม่ปล่อยให้เองเป็นอะไรแน่นอนข้าสัญญาชูชัยยิ้มบางที่มุมปากก่อนจะกุ้มลงจุมพิษที่หน้าผากกวินเบาๆเป็นการปิดท้ายคำสัญญาก่อนจะผละออกไปอาบน้ำทิ้งให้กวินนอนมองตามแผ่นหลังแกร่งนั้นด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากความหวาดกลัวเริ่มกลายเป็นความหวัง ภายในบ้านที่เงียบสงบกลิ่นข้าวต้มหอมกรุ่นลอยฟุ้งไปทั่วชูชัยวางถ้วยชามลงก่อนจะนั่งมองกวินที่กำลังละเลียดกินอย่างเชื่องช้าสายตาของเขาสังเกตอาการของเด็กหนุ่มอย่างไม่คลาดสายตาข้าวต้มอร่อยไหมช่วงนี้ก็กินของอ่อนๆไปก่อนละกันอีกไม่นานเองจะลงแดงข้าเตรียมตัวรับมันไว้แล้วกวินต้องทำตามที่พ่อสั่งนะและที่สำคัญต้องอดทนถ้าทนไม่ไหวให้บอกพ่อโอเคไหมชูชัยเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งมองกวินด้วยสายตาฉงนที่แฝงไปด้วยความห่วงใยอย่างลึกซึ้งเข้าใจแล้วครับตอนนี้ผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่หรือเป็นเพราะที่โดนพ่อทำเมื่อคืนนี้ก็อาจจะมีส่วนหรือผมเริ่มหิวอีกก็ไม่แน่ใจกวินพูดพลางวางช้อนลงใบหน้าหวานสลดลงเล็กน้อยขณะพยายามแยกแยะระหว่างความเจ็บปวดจากร่างกายกับความโหยหาจากฤทธิ์ยาโดนแค่ครั้งเดียวจะหิวอีกแล้วเหรอชูชัยยกยิ้มมุมปากในตาพราวระยับแฝงความกวนประสาทและแฝงความในที่ชวนให้คนฟังใจสั่นเขาโน้มตัวเข้าไปใกล้กวินจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆไม่ใช่หิวเรื่องอย่างว่าผมหมายถึงหิวยามันมีความรู้สึกคระเนื้อครันตัวบอกไม่ถูกพ่อผมกลัวกวินหน้าสีลงทันทีร่างกายเริ่มสั่นเทามือเรียวคว้าชายเสื้อชูชัยไว้แน่นราวกับคนจมน้ำไม่เป็นไรมีข้าอยู่ตรงนี้เอ็งจะกลัวไปทำไมวะชูชัยหน้าบึ่งขึ้นทันทีด้วยความไม่พอใจที่เห็นลูกเลี้ยงตื่นกลัวเขาคว้าตัวกวินมาโอบไว้แน่นหลังจากมื้ออาหารทั้งคู่ย้ายมานั่งที่โซฟาห้องนั่งเล่นบรรยากาศอึมครึมเริ่มจางหายไปกลายเป็นเสียงโห่เราะคิกคักที่หลุดออกมาเป็นระยะเมื่อชูชัยเริ่มชวนคุยเรื่องสัพพเหระเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของกวินไม่ให้นึกถึงยาเสพติดทำไมพ่อดูเปลี่ยนไปเยอะจังครับผมละงงไปหมดแล้วเนี่ยก็ใครจะไปรู้ล่ะวะข้าเสียแม่เองก็เสียใจพออยู่แล้วคนที่เขารักที่สุดดันมาติดยาง่อมแงมแบบนี้เป็นใครใครก็กลุ้มใจสิวะเองก็โตเป็นหนุ่มแล้วจะให้ข้าไปบอกให้แกเลิกแกไม่ใช่ลูกข้าจริงนี่หว่ามีสิทธิ์อะไรไปสอนแล้วแกจะเชื่อข้าเหรอข้าก็แค่พ่อเลี้ยงแต่มันก็แปลกดีนะอยู่ด้วยกันมาเป็นปีไม่คิดว่าของแสบจะอยู่ใกล้ๆนี่เอง ชูชัยหัวเราะรวนในลำคอพลางเหลือบมองกวินด้วยสายตาวิบวับกวินหน้าแดงก่ำก่อนจะเอื้อมมือไปตีแขนแกร่งของพ่อเลี้ยงแก้เขินพ่อพูดอะไรเนี่ยผมเป็นผู้ชายนะพ่อพูดซะผมเสียหายหมดเลยจะได้เมียกับเขาไหมเนี่ยชาตินี้ กวินหัวเราะร่าบรรยากาศความตึงเครียดของอาการลงแดงดูจะเบาบางลงเพราะความทะเลนของชูชัยจะให้มีเมียทำไมล่ะมีข้าคนเดียวไม่พอหรือไงชูชัยหลุดปากพูดออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจังจนบรรยากาศเงียบกริบลงทันทีเขาเองก็ตกใจกับคำพูดที่ออกมาจากใจตัวเองแล้วพ่อจะรักผมแบบไหนแล้วเราจะอยู่ด้วยกันในฐานะอะไรกวินถามเสียงเบาหวิวหัวใจดวงน้อยเต้นระรัวกับคำถามที่เขาเองก็กลัวคำตอบก็ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันวะตอนนี้รู้แค่ว่าจะรักษาเองให้หายก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังเองว่าไงชูชัยเลิกคิ้วมองกวินยิ้มบางๆให้กับความคลุมเครือที่ห่อหุ้มคนทั้งคู่ไว้แล้วแต่พ่อเลยครับกวินพยักหน้าตอบรับเบาๆไม่นานนักฤทธิ์ยาแก้อักเสบและอาการอ่อนเพลียที่สะสมมานานก็เริ่มทำหน้าที่ของมันกวินซบหน้าลงกับอกแกร่งของชูชัยและระหว่างขาที่นุ่มนิ่มสบายทำให้กวินรู้สึกอบอุ่นเหมือนมีผู้ปกป้องพลอยหลับไปได้อย่างง่ายดายชูชัยก้มมองใบหน้ายามหลับของลูกเลี้ยงด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเขากอดกระชับร่างนั้นแน่นขึ้นก่อนจะค่อยๆปิดเปลือกตาลงตามไปท่ามกลางความเงียบที่อบอุ่น
ใจ ทุกหยดน้ำตาฉันยังจำได้ไม่เคยลืม จะให้อภัยฉันได้ไหม ยามดึกของคืนนั้น พายุฝนภายนอกโหมกระหน่ำฝาคำรามกึกก้อง ลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่นไหว ภายในบ้านบรรยากาศกลับยิ่งอึดอัดหนักหน่วง กวินที่พยายามต่อสู้กับความต้องการยาในร่างกายเริ่มทนไม่ไหว อาการลงแดงกำเริบจนตัวสั่นเทา ชูชัยตัดสินใจอุ้มร่างกวินที่สั่นระริกเข้าสู่ห้องน้ำเปิดฝักบัวให้น้ำเย็นจัดรดลงบนร่างทั้งคู่จนเปียกชุ่ม หวังจะให้ความเย็นลดทอนความทุรนทุราย พ่อ ผมหิวยา ขอยาผมเถอะนะพ่อ กวินจับคอเสื้อชูชัยไว้แน่น มือสั่นเทาจนเห็นเส้นเลือดชัดเจน น้ำตาที่ไหลอาบแก้มปนไปกับน้ำจากฝักบัว ดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยฤทธิ์ยาที่แผดเผาอยู่ภายใน อดทนไว้กวิน เดี๋ยวลูกก็หาย อดทนไว้ ชูชัยตะคอกเสียงดังก้องท่ามกลางเสียงสายน้ำที่กระทบพื้น เขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของกวินด้วยความจริงจังที่สั่นคลอนไปถึงก้นบึ้งหัวใจ เอ็งอย่าทรมานแบบนี้สิ สู้กับมันกวิน มึงต้องทำได้ ชูชัยกัดฟันกรอด ความใจอ่อนเริ่มกัดกินใจเมื่อเห็นร่างในอ้อมกอดทรมานเหมือนจะขาดใจ พ่อ ผมเจ็บปวดทั้งร่างกายเลย ช่วยผมที ช่วยผมหน่อย กวินครวญครางพลางดึงคอชูชัยให้โน้มหน้าลงมาใกล้ จนลมหายใจอุ่นๆรดรินกัน แรงกระชากนั้นส่งผ่านความต้องการให้ปลดปล่อย ไม่ใช่แค่ความหิวยา แต่คือความปรารถนาที่อยากให้ความเจ็บปวดถูกแทนที่ด้วยสัมผัสของเขา เอาอย่างนี้ดีไหม เปลี่ยนจากความเจ็บปวดของเองเป็นความเจ็บปวดอย่างอื่น อาจจะทำให้เองลืมความเจ็บปวดนี้ไปได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ชูชัยกระซิบข้างหูด้วยน้ำเสียงแหบพราและหนักแน่น สายตาคมกริบจดจ้องที่ริมฝีปากที่สั่นระริกของกวินอย่างมีความหมายซ่อนเร้น ครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะ ที่เองจะได้สัมผัสกับมัน เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย กวินได้ยินเสียงกระซิบข้างใบหู เขาไม่พูด แต่พยักหน้าเบาๆ พอจะทำอะไรก็รีบทำเลย ผมเจ็บปวดจะไม่ไหวอยู่แล้ว สิ้นคำพูดนั้น ชูชัยไม่รอช้า เขาช้อนใบหน้าหวานขึ้นประกบปากจูบอย่างเร่าร้อนและดิบเถื่อน เป็นการโต้ตอบที่กวินเองก็ไม่ยอมแพ้ ทั้งสองแลกเปลี่ยนรถจูบที่ร้อนเผาท่ามกลางน้ำเย็นจัด ก่อนชูชัยจะอุ้มร่างที่เปียกโชกของกวินออกจากห้องน้ำตรงไปที่โซฟาตัวยาวในห้องนั่งเล่น ชูชัยก้มลงไล่จุมปิดซอกคอขาวเนียน ไล่ลงมาตามแผ่นอกที่กระเพื่อมขึ้นลงรุนแรงและหน้าท้องแกร่ง กวินเชิดหน้าขึ้นร้องเสียงกระเซ้าสลับกับเสียงครางปนสะอื้นจากตะการลงแดงที่ยังไม่จางหายไปไหน ชูชัยจ้องมองคนใต้ร่างที่กำลังตกอยู่ในห้วงอารมณ์ด้วยสายตาหิวกระหาย พ่อครับ ผมไม่ไหวแล้ว จัดผมเถอะ ผมยอมแล้ว กวินเอ่ยเสียงสั่นพลางโอบกอดแผ่นหลังกว้างของชูชัยไว้นั่น ชูชัยไม่รอช้า เขาจู่โจมดังเสือร้ายที่ถูกขังมานาน สัมผัสของเขารุนแรง ไร้ความปราณี ราวกับจะกักขังวิญญาณของเด็กหนุ่มไว้ด้วยความเสียวซ่านนี้ เขาค่อยๆรุกรานเข้าสู่พื้นที่อบอุ่นอันภายใน ราวกับกำลังกลืนกินเนื้อที่โอชะที่รออยู่ตรงหน้า เสียงร้องโหยหวนแห่งความเจ็บปวดปนเปกับความสุขสมดังระงมไปทั่วห้อง แข่งกับเสียงฟ้าร้องและแรงพายุที่โหมกระหน่ำอยู่นอกบ้าน ฝนที่สาดสัตว์ริมกระจกเป็นสายยาวไหลลงสู่เบื้องล่างครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดทั้งคืน ราวกับจะชะล้างความเจ็บปวดเดิมทิ้งไป แล้วแทนที่ด้วยพันธนาการที่ไม่อาจตัดขาดได้อีกตลอดไป ฉันยังจำได้ไม่เคยลืม จะให้อภัยฉันได้ไหม ถ้าฉันจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่าวันเก่า จะจับมือนาย
ก้าวผ่านคืนที่แสนเศร้าไม่ปล่อยให้เราต้องหลงทางอีกต่อไปฉันจะเลิกเป็นคนเดิม แสงตะวันยามสายสาดส่องผ่านผ้าม่านเข้ามากระทบใบหน้าของทั้งสองที่ยังคงนอนกอดกายกันอยู่บนเตียงกวินค่อยๆลืมตาขึ้นขยับกายด้วยความเมื่อยล้าที่ยังตกค้างจากบทรักอันดุดันตลอดทั้งคืนเขาเฝ้ามองใบหน้าของชูชัยที่ยามหลับไหลดูผ่อนคลายและอบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจแม่มเลยหลับสบายเลยนะกวินพึมพำเสียงแผ่วพลางใช้นิ้วชี้จิ้มที่แก้มสากของชูชัยเบาๆด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความเอ็นดูชูชัยครางรับในลำคอขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นสบตากับคนในอ้อมกอดหิวข้าวไหมเดี๋ยวพ่อลงไปซื้อกับข้าวมากินกันนะว่าแต่เช้านี้อยากกินอะไรชูชัยเอ่ยถามด้วยเสียงทุ้มต่ำที่ยังติดความงัวเงียเขาเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งสายตาอ่อนโยนจนกวินต้องหลบวูบผมอยากกินกล้วยต้มครับตอนที่แม่ยังอยู่แม่ชอบซื้อกล้วยต้มมาให้ผมกินตอนเช้าๆกวินตอบพลางยิ้มบางๆนึกถึงความหลังที่แสนอบอุ่นในวัยเด็กข้าก็ลืมไปว่าเองชอบกล้วยต้มแล้วถ้าเป็นกล้วยไม่ต้มหวีนี้ล่ะเองชอบกินไหมชูชัยขยับกายเข้าไปใกล้จนชิดลมหายใจพลางปัดมือลงมาต่ำที่หน้าท้องของตนเองก่อนจะเลื่อนขึ้นสายตาจ้องมองกวินด้วยแววตาแพรวๆแฝงความในชวนว่าหวิวคำพูดสองแง่สองง่านั้นทำให้กวินหน้าแดงซ่านลามไปถึงใบหูหัวใจเต้นแรงผิดจังหวะพ่อล้อเล่นนะ ชูชัยขำในลำคอเบาๆมุมปากยกยิ้มอย่างพึงพอใจเมื่อเห็นปฏิกิริยาของลูกเลี้ยงก็น่าจะชอบมั้งครับตอนนี้ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บไม่พอผมยังรู้สึกกวินหยุดพูดกลางคันดวงตาคู่สวยสั่นไหวราวกับกำลังตัดสินใจที่จะเผยความในใจที่ซ่อนเร้นออกมารู้สึกว่าอะไรชูชัยเปลี่ยนท่าทีเป็นจริงจังเขาโน้มตัวลงมาประชิดพลิกตัวกวินให้นอนหงายแล้วใช้สายตาคมกริบสะกดให้อีกฝ่ายไม่กล้าหลบตาจ้องมองรอคอยคำตอบอย่างใจจดใจจ่อรู้สึกดีกับมันครับและผมก็สงสัยว่าชอบแล้วมั้งครับกวินพูดจบก็รีบก้มหน้าหลบสายตาด้วยความเขินอายสุดขริดมือเรียวบิดผ้าห่มแน่นความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะก่อนชูชัยจะหลุดยิ้มกว้างออกมาด้วยความเอ็นดูชูชัยเอื้อมมือหนาไปลูบผมกวินอย่างแผ่วเบาสัมผัสที่ถ่ายทอดความรู้สึกมากกว่าแค่คำพูดเขาไม่ได้กล่าวอะไรต่อเพียงแต่มองเด็กหนุ่มด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากตอนแรกก่อนจะลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินหันหลังออกไปซื้อของข้างนอกทิ้งให้กวินนอนกอดตัวเองอยู่บนเตียงท่ามกลางกลิ่นกายของชูชัยที่ยังคงอบอุ่นอยู่รอบตัวราวกับรอยไออุ่นที่ไม่มีวันจางหายบรรยากาศภายในห้องนอนยามค่ำคืนเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจที่สอดประสานกันกวินเริ่มรู้สึกถึงความปวดร้าวในกระดูกซึ่งเป็นผลตกค้างจากการเลิกหย่าแม้มันจะเบาบางลงกว่าช่วงแรกแต่มันก็ยังคงทรมานจนเขาโหยหาบางสิ่งมาเบี่ยงเบนความเจ็บปวดนั้นกวินขยับกายเบียดเข้าหาชูชัยมือเรียววางลงบนอกแกร่งแล้วลูบไล้อย่างออดอ้อนพ่อครับคืนนี้มันกลับมาอีกแล้วปวดไปหมดเลยช่วยผมหน่อยได้ไหมกวินกระซิบเสียงสั่นก้มหน้าลงต่ำหลบสายตาด้วยความเขินอายปนความต้องการที่ปิดไม่มิดชูชัยมองคนตรงหน้าด้วยแววตาที่อ่านยากแต่แฝงด้วยความอ่อนโยนก่อนจะโน้มตัวลงไปกระซิบชิดใบหูปวดตรงไหนล่ะบอกพ่อมาเดี๋ยวพ่อจะบำบัดให้หายเป็นปลิดทิ้งเลยชูชัยยิ้มมุมปากก่อนจะขยิบตาให้กวินอย่างรู้กันกวินหลุดยิ้มออกมาเล็กน้อยแล้วก้มหน้าซุกอกพ่อก็รู้ว่าตรงไหนที่ทำให้ผมหายปวดได้ดีที่สุดกวินตอบเสียงเบาหวิวแต่แฝงด้วยเล่ห์เสน่ห์ก่อนจะใช้ปลายนิ้วไล่ไปตามแนวกล้ามเนื้อหน้าท้องของชูชัยอย่างถือวิสาสะชูชัยหัวเราะในลำคอพลางดึงกวินเข้ามากอดแน่นงั้นคืนนี้ไม่ต้องนอนกันแล้วนะเตรียมตัวให้พร้อมพ่อจะทำหน้าที่หมอให้เองชูชัยกดจูบลงบนหน้าผากกวินหนักๆก่อนจะเริ่มเปิดฉากการบำบัดที่ทั้งสองคุ้นเคยในทุกๆค่ำคืนที่ผ่านมาร่างกายของกวินมักจะเรียกร้องสัมผัสจากชูชัยราวกับเป็นยารักษาเพียงหนึ่งเดียว
ชูชัยเองก็ยอมรับบทบาทนี้ด้วยความเต็มใจ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่การช่วยกวินเลิกยาอีกต่อไป แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเริ่มเสพติดพอๆกับที่กวินเสพติดตัวเขา การดำเนินไปของบทรักในคืนนี้เป็นไปอย่างเชื่องช้าและละเมียดละไม ชูชัยบรรจงปรนเปรอและบำบัดกวินด้วยความอดทน ทั้งสองแทบไม่ได้ก้าวขาลงจากเตียง สัมผัสที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความดุดันเหมือนคืนแรกๆ แต่กลับมีความผูกพันแฝงอยู่ กวินปล่อยตัวปล่อยใจให้ความเสียวซ่านเข้าแทนที่ความเจ็บปวดจากกระดูก เขารู้สึกผ่อนคลายในอ้อมแขนของพ่อเลี้ยงจนแทบจะขาดใจ ท่ามกลางความมืดมิด ชูชัยค่อยๆพาเขาดื่มด่ำไปกับรสชาติแห่งความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงครางกระเส่าและเสียงหายใจถี่รวนดังก้องทั่วห้องนอน การกระทำของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างเนิบนาบแต่เต็มไปด้วยแรงปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด จนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่เริ่มสาดส่องเข้าผ่านผ้าม่านเข้ามากวินยังคงซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดของชูชัยอย่างเป็นสุข ราวกับว่าเตียงนอนแห่งนี้คือโลกทั้งใบที่พวกเขาทั้งสองไม่อยากจากไปไหน เวลาเคลื่อนผ่านไป จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ภายในห้องคอนโดห้องเดิมที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความผูกพัน กวินในลุคที่ดูสดใสขึ้นจากการเลิกยาเด็ดขาด นั่งจดจ่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์มือฉมังที่เปลี่ยนรหัสโค้ดให้กลายเป็นรายได้เลี้ยงชีพ ขณะที่ชูชัย ชายหนุ่มผู้กล้าโลกจากการคุมงานก่อสร้าง มักจะกลับมาพร้อมกับกลิ่นเหงื่อจางๆและร่างกายที่ผ่านความเหนื่อยล้ามาทั้งวัน เสียงประตูห้องเปิดออกพร้อมกับร่างสูงใหญ่ของชูชัยที่ก้าวเข้ามากวินละสายตาจากหน้าจอพลางหมุนเก้าอี้กลับมาเผชิญหน้าแววตาของเขาเปลี่ยนเป็นประกายทันทีที่เห็นคนรักกลับมาแล้วเหรอวันนี้ไซต์งานเหนื่อยมากไหมครับกวินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพลางลุกขึ้นเดินไปหาชูชัยยิ้มมุมปากเขาไม่ได้ตอบในทันทีแต่ค่อยๆวางกระเป๋าลงก่อนจะโน้มตัวลงมาหาคนตรงหน้าจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจงานน่ะไม่เหนื่อยหรอกแต่เหนื่อยที่ต้องกลั้นใจรีบกลับมาหารางวัลที่ห้องนี่แหละกวินหัวเราะเบาๆในลำคอก่อนจะเอื้อมมือไปปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของชูชัยออกทีละเม็ดอย่างช้าๆจงใจลากนิ้วผ่านแผงอกแกร่งรางวัลที่ว่าเนี่ยต้องทำตัวดีๆก่อนนะถึงจะได้กินชูชัยหัวเราะหื่ๆในลำคอเสียงทุ้มต่ำสั่นพร่าเขาคว้ามือกวินไว้แล้วดึงเข้ามาใกล้จนชิดอกถ้างั้นคืนนี้พี่คงต้องทำคะแนนให้หนักหน่อยแล้วล่ะไม่รู้ว่าคืนนี้โค้ดของวินจะรังผ่านหรือเปล่าหรือต้องให้พี่ช่วยดีบล็อกให้ถึงเช้ากวินขยิบตาให้หนึ่งทีกิริยาที่แฝงไปด้วยความยั่วยวนเขาโน้มตัวลงไปกระซิบข้างหูชูชัยถ้างั้นก็พิสูจน์ให้เห็นสิว่ามือที่คุมคนงานก่อสร้างจะอ่อนโยนกับผมได้แค่ไหนชูชัยไม่รอช้าเขาช้อนตัวกวินขึ้นด้วยความแข็งแรงก่อนจะก้าวฉับๆไปที่เตียงนอนในขณะที่สายตายังคงจับจ้องไม่วางตางั้นคืนนี้เตรียมรับมือกับงานหนักของจริงได้เลยภายในห้องคอนโดที่เคยเป็นเพียงที่พักพิงกลายเป็นวิหารแห่งความรักที่ไม่มีใครแทรกแซงได้ทั้งสองยังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่ายในฐานะคู่รักที่ไม่อาจแยกจากกันกวินที่เปลี่ยนชีวิตใหม่ผ่านการเขียนโปรแกรมและชูชัยที่ยังคงเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งทั้งคู่เติมเต็มความโหยหาของกันและกันในทุกวันเย็นเป็นวงจรแห่งความสุขที่หมุนเวียนไปไม่สิ้นสุดเสียงหัวเราะและเสียงลมหายใจที่สอดประสานกันดังบทเพลงที่บรรเลงอยู่ในความมืดมิดนั้นคือเครื่องพิสูจน์ว่าจากความผิดพลาดในอดีตพวกเขาได้สร้างอนาคตใหม่ขึ้นมาด้วยกันในพื้นที่ส่วนตัวที่รักกันอย่างหมดใจขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dawn Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีกช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับครอบงำหัวใจทำให้นายต้องเจ็บช้ำน้ำใจทุกหยดน้ำตาฉันยังจำได้ไม่เคยลืมจะให้อภัยฉันได้ไหม
ถ้าฉันจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่าวันเก่า จะจับมือนายก้าวผ่านคืนที่แสนเศร้า ไม่ปล่อยให้เราต้องหลงทางอีกต่อไป ฉันจะเลิกเป็นคนเดิม จะคอยอยู่เติมกำลังใจ